การพนันออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นผู้จัดให้มีการเล่นผู้เล่นหรือผู้โฆษณาชักชวนให้ผู้อื่นเล่นการพนันต่างก็มีความผิดตามกฎหมายพริงเกิลโฉมใหม่กรอบอร่อยเข้มข้นยิ่งขึ้น